สวัสดีครับผมปัดศรีอรุณจากอุดมคติโปรเจกต์นะครับวันนี้จะมาอธิบายถึงคอร์สที่1ที่กำลังจะเปิดในเร็วนี้นะครับก็คือการใช้ความหมายนะครับมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบสถาปัตยกรรมนะครับวิธีหนึ่งนะครับที่คนใช้กันเยอะนะครับแล้วก็น่าจะเป็นวิธีแรกๆในการที่คนที่เรียนสถาปัตย์ฝึกคิดคอนเซ็ปต์นะครับก็คือการใช้ความหมายนะครับมาเป็นตัวควบคุมการออกแบบสถาปัตย์นะครับก็ในคอร์สนี้นะครับก็จะเริ่มนะครับจากการใช้ความหมายก่อนนะครับก็ในคอร์สนี้นะครับการใช้ความหมายนะครับก็จะเกิดจาก2ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกก็คือว่าการเอารูปธรรมนะครับมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบนะครับเช่นไปหยิบวัตถุมาชิ้นหนึ่งเช่นแก้วกาแฟนะฮะแล้วก็ลองดูซิว่าจะทำยังไงให้แก้วกาแฟที่หยิบจับมาเนี่ยมันสามารถกลายเป็นตึก1หลังได้นะครับโดยที่ไม่ได้หมายความว่ามันจะกลายเป็นแก้วกาแฟยักษ์นะครับแต่ว่าเข้าไปทำความเข้าใจนะครับแล้วก็เอาลักษณะของตัวแก้วกาแฟตัวนั้นเนี่ยมาออกแบบสถาปัตยกรรมนะครับอันนี้คือในกลุ่มที่ใช้ความหมายนะครับเพื่อออกแบบสถาปัตยกรรมนะครับโดยใช้รูปธรรมนะฮะนั่นหมายความว่าไงนะครับนั่นก็หมายความว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องสมมติเราแก้วกาแฟมา1อันใช่ไหมฮะเป็นแก้วกาแฟอะไรก็ตามปุ๊บเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยพอเรามีแก้วกาแฟแล้วนะครับเราก็ต้องมาคิดต่อว่าอันนี้ตัวเราใช่ไหมครับมองแก้วกาแฟนะฮะแล้วเราก็ต้องเริ่มวิเคราะห์มันนะครับว่าสิ่งที่เราเห็นจากแก้วกาแฟเนี่ยลักษณะของแก้วกาแฟเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเราเห็นอะไรบ้างจากการที่เรามองมันนะครับเราอาจจะเริ่มค่อยๆตัดแก้วกาแฟออกนะฮะเพื่อดูรูปข้างในมันว่ามันเป็นยังไงนี่เป็นรูปตัดใช่ไหมฮะที่พอตัดมาก็จะเห็นอย่างนี้มีรูเนี่ยนะครับหรือว่าเราอาจจะเริ่มเห็นแก้วกาแฟนะครับโดยแบบว่าใช้ตัวแปลนข้างบนเลเยอร์ของมันนะมีรูเสียบเข้าไปข้างล่างคือเห็นไหมครับว่าแค่เราเริ่มที่จะมองมันนะครับโดยที่ไม่ได้ยึดติดว่ามันเป็นสิ่งที่เราเห็นในชีวิตประจำวันปกติเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นมุมต่างๆของตัวแก้วกาแฟที่มันเปลี่ยนไปนะครับหรืออย่างเช่นว่าเราอาจจะเริ่มดูลักษณะนะครับของทางวัสดุนะครับของกาแฟว่าอย่างเช่นว่ามันใสนะฮะมันทะลุผ่านได้แล้วก็ถ้าเราดูจริงๆก็คือมันจะออกเป็นโค้งๆนะครับอย่างพวกนี้คือมันก็เป็นลักษณะที่เราค้นพบนะครับจากการดูแก้วกาแฟแบบเร็วๆตอนนี้นะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะทำยังไงต่อเราก็เอาลักษณะพวกนี้แหละลองเข้าไปใส่ในตัวสถาปัตยกรรมที่เรากำลังจะดีไซน์นะครับสมมติเราได้โปรแกรมมาอันนึงก็คือร้านกาแฟใช่ไหมครับเราอุตส่าห์ไปวิเคราะห์แก้วกาแฟซึ่งมันมีมุมต่างๆที่เราสนใจเมื่อกี้เนี่ยแล้วเราจะออกแบบมันได้ยังไงโดยการเอาแก้วกาแฟเนี่ยนะครับ1อันที่เราไปดูเมื่อกี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบนะครับใช้ความหมายก็คือความหมายในที่นี้ก็คือจากไอตัวนี้นะครับมากลายมาเป็นร้านกาแฟเนี่ยมันจะเป็นยังไงเราก็ต้องหาวิธีใช่ไหมครับที่เราอุตส่าห์คิดตัวแก้วกาแฟมาได้ละเนี่ยครับเราก็ต้องหาวิธีว่าเราอุตส่าห์คิดเราอุตส่าห์ไปดูลักษณะของแก้วกาแฟเราพบมันมีลักษณะต่างๆมากมายเนี่ยแล้วไอตัวลักษณะของแก้วกาแฟพวกนี้มันจะกลายเป็นสถาปัตยกรรมได้ยังไงมันก็ต้องมีการสร้างแขนเชื่อมอะไรบางอย่างใช่ไหมฮะระหว่างตรงนี้นะครับแก้วกาแฟที่เราอุตส่าห์ไปวิเคราะห์มาเนี่ยกับตัวสถาปัตยกรรมที่มันกำลังจะออกมาเนี่ยว่ามันจะต้องมีลักษณะอย่างไรซึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะเรียนกันนะครับในครั้งต้นๆนะครับ3 ครั้งนะครับเราจะเอา Object นะฮะมาเล่นก็คือเหมือนกับไอตัวแก้วกาแฟที่พูดไปนะครับโดยที่ครั้งแรกนะครับจะเป็นการวิเคราะห์อย่างเดียวนะครับลองหัดวิเคราะห์นะครับให้คุณมองเห็นสิ่งต่างๆนะครับอย่างที่คุณไม่เคยเห็นมันมาก่อนนะครับคือเป็นการพยายามทำให้คนที่มาเรียนเนี่ยเริ่มมองเห็นแล้วว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยครับมันไม่ได้มีลักษณะอย่างธรรมดานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีลักษณะที่น่าสนใจแล้วก็ในฐานะที่เราจะเป็นนักออกแบบหรือว่าเป็นสถาปนิกหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับสาขานี้เนี่ยเราสามารถหยิบจับลักษณะของสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยออกมาแล้วเอาไปใช้ในงานออกแบบเราได้นะครับครั้งแรกนะครับก็คือเราจะลองหัดวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ครั้งที่2นะครับก็คือเราจะหัดเริ่มจากการที่เราหยิบสิ่งของสิ่งหนึ่งนะครับในที่นี้ก็คือเป็นแก้วกาแฟนะครับแล้วก็ลองวิเคราะห์นะฮะแล้วก็ลองดีไซน์ออกมาง่ายๆว่าจากแก้วกาแฟเนี่ยมันจะออกมาเป็นร้านกาแฟเนี่ยมันจะมีวิธีการยังไงแล้วครั้งสุดท้ายในครั้งที่3นะครับเราจะลองว่าถ้าสมมุติว่ามันเริ่มมี Object หลายอันนะครับรวมกันอยู่ในสถาปัตยกรรมที่เราออกแบบเนี่ยมันจะออกมาแล้วเป็นยังไงอันนี้คือ3 ครั้งแรกนะครับหลังจากนั้นนะครับอีก2 ครั้งนะครับเราจะเข้าสู่โลกที่เป็นนามธรรมนะครับก็คือเอาความหมายก็คือความหมายที่จับต้องไม่ได้นะครับมาออกแบบสถาปัตยกรรมนะครับเช่นความหวังความรักความกลัวคือคำว่านามธรรมในนี้ก็คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ใช่ไหมครับอะไรก็ได้ที่มันจับต้องไม่ได้นะครับเราจะลองเอามาออกแบบกันนะครับมันคืออะไรครับในเชิงการออกแบบที่เอานามธรรมมาเป็นตัวตั้งต้นก่อนนะครับตอนแรกก็คืออย่างที่เห็นนะครับสมมุติว่าเราอยากจะออกแบบสถาปัตยกรรมบางอย่างนะครับที่ใช้ความรักเนี่ยมาเป็นตัวตั้งต้นนะครับวิธีการในคอร์สนี้ก็จะเหมือนกับตัวแรกนะครับก็คือที่เอาแก้วกาแฟมาก็คือว่าตัวเรานะครับนี่ลูกตานะครับมองเข้าไปในวัตถุที่เรากำลังสนใจนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดูว่าความรักเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับลองคิดดูว่าไอ้ความรักเนี่ยมันเป็นยังไงอาจจะนึกถึงดอกกุหลาบนะครับอาจจะนึกถึงความชิดใกล้อาจจะนึกถึงสีแดงนะครับวาเลนไทน์อะไรก็ได้นะครับพอเราเริ่มนึกถึงคำพวกนี้ซึ่งจะสังเกตว่าคำพวกนี้มันมีลักษณะที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นเห็นไหมครับอันนี้มันเป็นนามธรรมคือมันจับต้องไม่ได้นะครับความรักมันจับต้องไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ลอยๆอยู่แต่ว่าเมื่อเรามองมันเข้าไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยค่อยๆวิเคราะห์มันออกมาเนี่ยเราจะได้คำบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันมีลักษณะที่อย่างเช่นความชิดใกล้หรือว่าดอกกุหลาบคำพวกนี้มันจะเริ่มมีลักษณะที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับเราก็จะเอาลักษณะพวกนี้เนี่ยมาดูว่ามันจะออกแบบสถาปัตยกรรมได้ยังไงนะครับก็วิธีการก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่คล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับแสดงว่าเราก็ต้องเอาไอ้4 คำนี้เข้าไปเชื่อมกับตัวสถาปัตยกรรมใช่ไหมครับให้ได้ว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรก็เอาอันนี้เข้าไปเชื่อมนะครับหลังจากนั้นเนี่ยงานออกแบบของเราเนี่ยก็จะมีลักษณะของความรักนะครับที่เป็นรูปธรรมชัดเจนนะครับออกมาในงานของเราในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือครั้งที่6 7 8 9นะครับมันจะเป็นการฝึกให้คนที่มาเรียนนะครับประกอบความคิดเข้าด้วยกันนะครับก็คือเอาทั้งนามธรรมนะครับแล้วก็รูปธรรมนะครับมาบวกกันแล้วก็ประกอบขึ้นมาในงานลองคิดดูว่า
ถ้าสมมุติว่าในงานเนี่ยมันมีทั้งนามธรรมเช่นความฟินนะครับความฟินในการดื่มกาแฟนะครับแล้วก็รูปธรรมเช่นแก้วกาแฟสีเข้มๆสีน้ำตาลเข้มๆแปนดูเป็นกลมๆหมายถึงว่าเวลาดูเลเยอร์ของตัวแก้วกาแฟเป็นกลมๆอย่างนี้ใสๆแล้วดูซิว่าถ้าเราถอดออกมาแล้วเป็นอย่างนี้นะครับหมายถึงว่าเราถอดวิเคราะห์แล้วก็ถอดความคิดเราออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเราจะเอาความคิดทั้งนามธรรมและรูปธรรมเนี่ยมาประกอบกันและสร้างเป็นงานสถาปัตยกรรมของเราสถาปัตยกรรมของเราได้ยังไงนะครับก็ครั้งหลังๆเนี่ยครับมันจะไม่ได้มีเฉพาะตัว Object หรือว่าตัว Subject มาให้นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผู้เรียนจะต้องคิดด้วยก็คือว่าจะต้องเริ่มหัดคิดคอนเซปต์นะครับว่าก่อนที่มันจะมาเป็นคำว่านามธรรมหรือรูปธรรมก่อนที่จะหยิบคำว่าความฟินของแก้วกาแฟหรือว่ารสเข้มหรือว่าความใสเนี่ยมันมีที่มาก่อนหน้านั้นอย่างไรสมมุติว่าเราคิดได้ว่ามันมีคำว่าความฟินใช่ไหมครับของการกินกาแฟนะครับมีความกลมความใสไอคอนเซปต์ข้างหน้าเนี่ยซึ่งเรายังไม่เคยเรียนกันเลยในครั้งที่1ถึงครั้งที่6เนี่ยครั้งที่7เนี่ยเราจะได้เริ่มเรียนกันนะครับว่าไอข้างหน้านี่แหละที่มันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่ทุกคนมักจะงงกันนะครับตอนที่เรียนสถาปัตย์ก็คือมันคืออะไรนะครับคอนเซปต์นะฮะแล้วไอคอนเซปต์นี่แหละที่มันจะมาเชื่อมต่อนะครับคำพวกนี้เข้าไว้ด้วยกันนะครับแล้วก็ทำให้เกิดตัวสถาปัตยกรรมนะครับที่เราจะออกแบบต่อไปในครั้งที่7 8 9เนี่ยครับมันจะเป็นตัวเหมือนกับค่อยๆทำให้เราเริ่มฝึกคิดนะครับว่าโอเคตอนนี้มันมีคอนเซปต์แล้วนะคอนเซปต์แล้วเนี่ยมันจะมีความหมายนะความหมายคือกลุ่มนี้นะครับแล้วจากความหมายเนี่ยมันไปสู่สถาปัตยกรรมได้ยังไงบ้างโดยที่ครั้งสุดท้ายเนี่ยครับก็คือจะมีความจริงจังมากนะครับก็คือว่าเราจะต้องทำให้ทุกคนนะครับเข้าใจว่าจากคอนเซปต์ตัวนี้สู่ความหมายแล้วก็ไปสู่กลยุทธ์ในการออกแบบต่างๆนะครับอย่างชัดเจนนะครับว่าโอเคจากคอนเซปต์ตรงนี้ทำให้เกิดความคิดเรื่องความฟินนะครับความฟินมันก่อให้เกิดอะไรเช่นก่อให้เกิดสเปซในตัวสถาปัตยกรรมแล้วสเปซที่ว่าเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรมันจะต่อเชื่อมกันทั้งหมดนะครับใน9ครั้งเนี่ยพอคุณเรียนคอร์สนี้จบนะครับคุณจะมีความเข้าใจว่าตัวคอนเซปต์เนี่ยเพื่อคิดสถาปัตยกรรมในแง่ที่ว่าอยากใช้ความหมายมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบเนี่ยมันมีกระบวนการยังไงนะครับตั้งแต่ต้นจนจบจากสิ่งที่มันเป็นนามธรรมมากๆนะครับเป็นสิ่งที่ลอยอยู่ในอากาศนะครับแล้วค่อยๆถูกคลี่คลายนะครับแล้วก็กลายมาเป็นรูปธรรมก็คือตัวสถาปัตยกรรมที่เราเรียนกันในที่สุดนะครับสำหรับคนที่ฟังแล้วก็เริ่มงงๆนะครับว่าหรือว่าเริ่มกังวลนะครับว่ามันจะยากหรือเปล่านะครับมันไม่ยากเลยนะครับในความเป็นจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่เป็นเหตุเป็นผลมากนะครับเป็นเรื่องที่ง่ายมากแต่ว่าผมก็เสนอว่าใครที่ยังมึนๆกับว่าคอนเซ็ปต์คืออะไรนะครับความหมายในการใช้ออกแบบสถาปัตยกรรมมันคืออะไรนะครับเวลาไปนั่งฟังในจูรี่นะครับได้ยินคนพูดว่าเนี่ยเราใช้ความหมายมาหรือว่าตึกนี้มันมีความหมายเนี่ยมันคืออะไรนะครับไอ้คอร์สตัวนี้มันจะช่วยตอบนะครับแล้วก็ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากของคอร์สนี้นะครับถ้าคุณไม่ได้เรียนคอร์สอีก2คอร์สที่เหลือเนี่ยก็คือว่าคอร์สนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการปูพื้นฐานนะครับในเรื่องระดับขั้นตอนของการคิดคอนเซปต์นะครับคุณจะเห็นการเชื่อมต่อนะครับระหว่างตัวคอนเซปต์นะครับเข้ามาสู่
เหมือนกับว่าเอาความหมายนะครับเข้ามาซ้อนแล้วจากความหมายนี่แหละมันจะวิ่งเข้าไปสู่การออกแบบสถาปัตยกรรมได้ยังไงนะฮะโดยที่เราจะค่อยๆเหมือนกับช่วยกันคิดนะฮะค่อยๆทำให้คุณเห็นรอยต่อนะครับเห็นลูกศรที่มันต่อเชื่อมกันอยู่นะครับว่าทำไมจากด้านซ้ายสุดนะครับซึ่งมันเป็นคอนเซ็ปต์เนี่ยมันถึงวิ่งมาที่ความหมายเหล่านี้นะครับแล้วความหมายเหล่านี้เนี่ยเมื่อมันเริ่มค่อยๆกลายเป็นสถาปัตยกรรมแล้วเนี่ยมันมีกลวิธีแบบไหนครับก็ขอบคุณนะครับที่นั่งดูกันมานะครับคอร์สใกล้จะเปิดแล้วนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันได้นะครับหรือว่าถ้าสนใจมีคำถามนะครับก็เข้าไปได้ทั้งที่อุดมคติ .com นะครับหรือว่าลองไปที่ใน Facebook ก็ได้นะครับแล้วก็ลองเซิร์ชคำว่าอุดมคติดูนะครับก็จะเจอกลุ่มนั้นก็ใช้ Facebook ในการถามก็ได้นะครับก็ขอบคุณมากครับผมปัตรศรีอรุณนะครับจากอุดมคติ .com ครับสวัสดีครับ